สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับขนมปังไส้กรอกนะคะที่นุ่มมากๆนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะสูตรเล็กๆนะคะนวดมือสบายๆเลยค่ะใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะนมน้ำตาลทรายเกลือยีสต์ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะแป้งทำขนมปังค่ะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนค่ะเดี๋ยวแป้งจะเนียนนุ่มมือแล้วหายแฉะค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนโดเนี่ยเนียนนุ่มมือแล้วก็ล่อนออกจากโถดีแล้วจากนั้นเราจะพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะช้าเร็วอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะตามอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านค่ะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้นะคะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งเป็นชิ้นนะคะจะแบ่งเป็น6ชิ้นนะคะชิ้นละประมาณ44 กรัมค่ะเมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะไล่ลมค่ะจากนั้นเราจะคลึงเป็นก้อนกลมนะคะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวประมาณ20 นาทีค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะมารีดขึ้นรูปกันหยิบมาทีละ1ก้อนนะคะวันนี้เราจะขึ้นรูปในกระทงนะคะเป็นกระทงยาว13 เซนติเมตรนะคะถ้าไม่มีกระทงสามารถวางเรียงบนถาดอบหรือกระดาษรองอบธรรมดาก็ได้นะคะรีดค่ะให้ยาวๆประมาณ1 คืบแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะใช้ที่ตัดแป้งค่ะตัดให้เป็นเส้นค่ะตัดให้ขาดเลยนะคะจากนั้นนะคะเราหยิบออกมาค่ะตรงกลางจะได้แบบนี้นะคะบิด1 รอบค่ะวางลงในพิมพ์นะคะวางลงในกระทงจะได้แบบนี้นะคะตรงเส้นจับให้เส้นเนี่ยแตกลายสวยๆนะคะจากนั้นเราวางไส้กรอกค่ะตรงกลางสามารถใช้ไส้กรอกค็อกเทลตัดครึ่งเอาก็ได้นะคะเปิ้ลใช้ไส้กรอกจิ๋วนะคะนี่ก็ขึ้นรูปวางเรียงบนถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะแป้งก็ขึ้นฟูดีมากเลยก่อนนำเข้าอบนะคะเราจะทาด้วยไข่1 ฟองนะคะผสมกับนมเล็กน้อยค่ะทาบางๆด้านบนนะคะให้ทั่วค่ะตกแต่งได้ด้วยออริกาโนนะคะซอสต่างๆหรือมายองเนสนะคะตามชอบเลยค่ะเมื่อตกแต่งเสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะสุกออกมาแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักให้ขนมปังเย็นตัวเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บหรือจัดเสิร์ฟค่ะนุ่มนะคะนุ่มมากๆแล้วก็ทำไม่ยากนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ